วันนี้จะชวนทุกคนมาลองทำกระถางต้นไม้เล็กๆเอาไว้แต่งบ้านในหน้าร้อนกันครับสิ่งที่ต้องใช้เริ่มต้นเลยก็คือผมจะใช้กาวยาแนวมันจะมีลักษณะเป็นผงปูนที่เอาไว้ใช้สำหรับยาแนวกระเบื้องใส่ลงไป1 ส่วนตามด้วยทรายที่ต้องร่อนก่อนให้ละเอียดนะครับครึ่งส่วนเติมน้ำลงไปทีละนิดแค่พอให้ทุกอย่างผสมกันถ้ายังดูเหลวอยู่ก็ให้เติมผงปูนกับทรายลงไปอีกถ้าลองปั้นเป็นก้อนได้ก็ใช้ได้แล้วครับทาน้ำมันลงไปบนตัวต้นแบบทาน้ำมันไว้ก็เพื่อที่จะไม่ให้ปูนติดกับแก้วตอนถอดแบบออกมาเอาปูนโปะลงไปแล้วก็ค่อยๆปั้นให้เป็นทรงตามที่ต้องการเลยครับผมจะปั้นเป็นกระถางทรงกลมๆเล็กๆแต่ถ้าใครอยากได้แบบใหญ่ๆก็ใช้แก้วหรือกระถางที่ใหญ่ขึ้นได้เลยปูนยาแนวเป็นวัสดุที่ไม่ต้องอบในเตาเหมือนดินเหนียวแต่ก็มีข้อระวังก็คือการผสมปูนและทรายจะต้องไม่เหลวจนเกินไปเพราะว่ามันจะไม่อยู่ทรงและต้องปั้นให้ปูนมีความหนาถ้าปั้นบางเกินไปจะเปาะแตกง่ายใช้เวลาในการตากแดดประมาณ 1-2 วันเท่าที่ทดลองทำมาก่อนหน้านี้คิดว่ากระถางปูนยาแนวมีความทนทานพอๆกับกระถางดินเผาเลยและข้อดีก็คือการระบายความชื้นในกระถางเหมาะสมกับต้นไม้ไม่ทำให้ต้นไม้รากเน่าหรือมีปัญหาเรื่องโรคพืชดินไม่อมความชื้นสะสมแคคตัสเป็นพืชที่โตช้ามากและเป็นเหมือนงานศิลปะที่มีให้เราได้ชื่นชมไม่จบสิ้นการได้ค่อยๆเฝ้ามองการเจริญเติบโตของเขาไปวันต่อวันปีต่อปีทำให้เรียนรู้ถึงการรอคอยอย่างมีเป้าหมายและเป้าหมายของแคคตัสพวกนี้ก็คือการเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นต้นไม้ใหญ่ที่สวยงามเราเองผู้เป็นผู้เฝ้าดูก็เติบโตไปพร้อมกับเขาเช่นกันและจะมีชีวิตที่อดทนสวยงามในแบบของเราเอง
ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ